ค่ะห้อยเล่นฮะมันจะเราชื่อประคัดนึงสบุลเหก็วันจองเนี้ยแต่ละสบุลเหมันไงเดียงเตะอันไหนริเรามีแล้วไทยริเรามีจ้าท่านแหมไงสบุลชื่อจ้าฟาเตเสค่ะมันจะละสกรูไดเวอร์มุกลมาเฮค่ะSobul วันพองสกรูไดเวอร์ค่ะวันสิจโมเนี่ยอัตตั้งงานก็มาพักทันละสกรูไดเวอร์เป็นนี้ปลัดละไม่นัดค่ะอัตตั้งเตะก็มาพักทันละท่านสกรูไดเวอร์ปฐุมบักค่ะมันบุญท่านละให้บุญให้บุญท่านSobul ก็ฟังทามหันเครื่องแล้วรักจะจอกเจียว